สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเพลงสากลเก่าๆเพราะๆเพลงนี้ครับนั่นก็คือเพลงดิฟของเบโนคูล่านั่นเองนะครับผมตั้งสายอีตรงแล้วคาดคาโปที่เฟรตที่2นะครับผมฟอร์มคอร์ดมี4คอร์ดตามนี้ครับ G major 7ครับจับแค่นี้ยกนิ้วกลางออกฮะเป็น E minor 7 9แล้วก็ C sus 2จับแค่นี้พอครับต่อไปคอร์ด D จับแบบนี้ครับยากนิดนึงนะฮะโอเค C คอร์ดนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นคอร์ด G ให้ดูเป็นแบบนี้ครับเท่านี้นะครับผมจะบอกสายที่ดีดว่าดีดสายไหนบ้างนะครับดีด6 4 3 1 2 3ครับช้าๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ3 4 6 4 3 1 2 3ลองเร็วขึ้นนะครับ3 4 6 4 3 1 2 3 E minor 7 9เหมือนกับคอร์ดเมื่อกี้ทุกอย่างครับยกนิ้วกลางออกดีดเป็น6 4 3 1 2 3ช้าๆนะครับ3 4 6 4 3 1 2 3เร็วขึ้นนะครับ3 4 6 4 3 1 2 3ต่อไปครับ C sus 2เล่นแบบนี้ครับผมจะท่องเป็น5 4 3 1 2 3ช้าๆนะครับ3 4 5 4 3 1 2 3เร็วขึ้นนะครับ3 4 5 4 3 1 2 3ต่อไปคอร์ดสุดท้ายยากหน่อยผมจะท่องเหมือนคอร์ดเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ5 4 3 1 2 3ช้าๆก็คือ3 4 5 4 3 1 2 3เร็วขึ้นนะครับ3 4 5 4 3 1 2 3มีทั้งหมด4คอร์ดตามนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นช้าๆไปพร้อมกันผมจะท่องให้ด้วยนะครับ3 4 6 4 3 1 2 3 6 4 3 1 2 35 4 3 1 2 3 5 4 3 1 2 3เราจะเล่นทั้งหมด2รอบนะครับผมลองดู2รอบติดกันผมไม่ท่องนะครับ3 4ลองเล่นพร้อมกัน2รอบความเร็วเหมือนต้นฉบับนะครับ3 4โอเคนี่ก็คืออินโทรเพลง Deep ของ Binocula นะครับผมชื่นชอบยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ